สวัสดีครับผมจะ SC for Life วันนี้นะฮะเราจะพามาดูไอเทมแพทสุดแกร่งนะฮะซึ่งเป็นไอเทมใหม่ที่ได้รับการอัปเดตมาจากตัวแพทของโอกาเทมชาเลนจ์โหมดนั่นเองนะฮะซึ่งหลายคนก็จะทราบว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในแพทนี้ก็คือตัวของหมวกอาชีพนั่นเอง หรือที่เรียกว่า Temporal Circlet นั่นเองนะครับ Temporal Circlet ก็มีหลายอาชีพนะแต่ว่าตัวของวันนี้เนี่ยเราจะดูของ Trial Chaser นะครับผมซึ่งหมวกนี้เนี่ยทำให้สาย Fatal Menace เนี่ยได้ผลประโยชน์สูงมากๆเลยนะตัวหมวกเนี่ยก็จะบวก ATK 15 หน่วยทุก2ตีบวกนะครับ APD 2% ทุก3ตีบวกแล้วก็ตัว Damage Fatal Menace แล้วก็เฟ้นบอมอย่างละ 30% นะครับทุก3ตีบวกนั่นเองแล้วก็ทุก4ตีบวกนะครับยังจะได้ ATK อีก 2% นะฮะถ้าหากตีบวก11ได้นะครับจะได้ลดดีเลย์สกิล 5% แต่ได้ตอนเลเวล170นะครับผมนอกจากนี้ยัง Enchant ได้อีกนะซึ่งตัว Enchant เนี่ยก็มีตัวออฟมากมายนะครับซึ่งแน่นอนที่ผมกำลังหาอยู่ก็คือตัวของ Temporal Jewel Strength นั่นเองนะครับที่จะได้ ATK ทุก2ตีบวกนะฮะและค่าฮิตอีกทุก2ตีบวกเช่นเดียวกันนะครับผมยังไม่พอนะไอ้เจ้าหมวกนี้เนี่ยมันยัง Enchant ช่องที่2ต่อได้ด้วยนะครับผมซึ่ง Enchant ช่องที่2เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่มีความสามารถแบบหมวกแลบนั่นเองก็คือมีพวกอาร์คิวมาสเตอร์อาร์เชอร์แปะไว้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าหมวกของผมในวันนี้เป็น Temporal Wit ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังนะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้เนี่ยผมดันไปใส่การ์ดตัวนี้แล้วนะฮะCard of Strength Jewel นะครับผมซึ่งจะได้ตัวตีใกล้มาได้ตัวตีใกล้เยอะมากๆนะครับซึ่งมันจะทำให้ตัวหมวกเก่าเนี่ยที่เราเคยใช้อย่าง Red Clock เนี่ยเสียเปรียบมากนะครับในเรื่องสแตทแต่ว่าก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่าดาเมจห่างแค่ไหนนะโอเคตัวของ Red Clock นะครับผมก็จะมี ATK 20 หน่วยนะครับทุก2ตีบวกนะฮะบวก7ลดไล่ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับบวก9จะได้ตีใกล้ 15% นะครับแล้วก็ถ้าบวก11ได้เนี่ยมันจะได้ตีไซส์กลางนะครับตี 15%ซึ่ง Fatal Menace เนี่ยนะตอนนี้นะครับมีดาเมจที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ400,000 ดาเมจนี่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับแพทปัจจุบันนะครับสามารถเก็บเร็วได้ลงดันได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าดาเมจที่เห็นเนี่ยเราสามารถสแปมได้สูงสุด5 ครั้งต่อวินะเพราะฉะนั้น DPS เนี่ยของหมวก Red Clock ก็ประมาณสัก2 ล้านกว่านะครับนะประมาณนั้นทีนี้ถ้าเป็น Temporal Circuit นะฮะที่บวก10เนี่ยมันจะได้ตัวของ Menace 3 ทบก็เป็น 90% นะครับผมดาเมจที่ทำได้ก็จะประมาณเกือบ600,000ก็มีนะครับผมซึ่งมันแรงกว่าเลยท้องตั้ง 200,000 ดาเมจเลยนะอีกครึ่งหนึ่งเลยครับแรงขึ้นมา 50% ได้เลยนะก็ถือว่าแรงมากนะครับอันนี้ DPS พุ่งจาก2 ล้านนะครับพุ่งไปเป็น3 ล้านกว่านะครับแล้วก็ใช่ครับถ้าหากว่าในเซตอัพที่เราทำดาเมจในปาร์ตี้เนี่ยหรือเราไปคนเดียวเนี่ยก็อาจจะมีสกิลของโคเมตหรือไม่ก็ดาร์คคอเพิ่มใช่ไหมซึ่งไอตรงนี้แหละที่ทำให้ดาเมจเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับซึ่ง DPS ของเราอาจจะพุ่งไปเป็นแบบ20 ล้านได้เลยนะซึ่งอันนี้เป็นเซตอัพที่เสมือนว่ามีปาร์ตี้คอยช่วยนะครับถ้าหากเราไม่มีปาร์ตี้ช่วยเนี่ยดาเมจจะเป็นยังไงนั้นเหรอก็เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ดีนะครับในเซตอัพดักคอร์เนี่ยทำให้เรามี DPS ถึง20 ล้านได้อยู่ดีนะครับก็เรียกได้ว่าตัวของสกิล Fatal Menace เนี่ยกลายเป็นสกิลที่ดีในการลงดันขึ้นมาทันทีนะหมายความว่าถ้าบอสเลือดไม่เกิน100 ล้านเนี่ย Fatal Menace ก็สามารถที่จะฆ่าได้นะครับในดาร์คคอร์เดียวนั่นเองถ้าใครเบากว่าก็อาจจะมีเวลาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับในช่วงเวลาที่ดาร์คคอร์หมดไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่า DPS เนี่ยมันพุ่งมากจากตอนที่ไม่มีตัว Temporal Circuit นะครับแล้วก็ใช่ครับสกิลนี้เนี่ยตอนนี้ดาเมจเป็นล้านแบบนี้นะครับมันสามารถที่จะใช้เก็บเลเวลแพท200ได้อย่างสบายๆนะไม่ยากเย็นนะครับผมสกิลเป็นหมู่ด้วยนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนท่าไปมาได้ด้วยนะครับสกิลไม่มีไล่นะครับก็ทำให้ตัวสกิลเนี่ยสามารถสแปมได้ง่ายทำแค่ ACD ก็พอแล้วนะฮะซึ่งถ้าหากใครเทียบกับตัวของ Triangle Shot นะตอนนี้นะต้องบอกว่า Fatal Menace นั้นดาเมจสูงกว่านะครับถึงแม้จะนับกันแค่ช่วง5 วินาทีที่ตอนตีบอสนั่นเองแต่ว่าตอนช่วงเก็บเวลเนี่ยสกิลของ Fatal Menace ก็ทำดาเมจได้สูงกว่าในความพยายามที่น้อยกว่านะครับมันไม่ต้องลงทุนเยอะ
มันไม่ต้องที่จะต้องใส่ของสุดตลอดนะครับในขณะที่ตัวของ Tiger Shot เนี่ยถ้าหากไม่ใส่ของสุดนะมันจะเบานะครับเล่นจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแต่ Phantom Menace สามารถเล่นได้ทุกช่วงเวลานะโอเคส่วนตัวของ DPS Boss ก็อย่างที่บอกไปนะครับมันก็จะแรงเฉพาะช่วงที่ Dark Core นั่นแหละนะถ้าหากว่าหมด Dark Core แล้ว DPS ต่ำไหมก็ประมาณใกล้เคียงกับ Tiger Shot นะครับแต่ว่า Tiger Shot เนี่ยมันจะมีตัวของ Record of Thief ซึ่งมี No Limit เรื่อยๆทำให้ Tiger Shot นั้นมีดาเมจระยะยาวที่ดีกว่านะครับแต่อย่างที่บอกไปตัวของ Phantom Menace เนี่ยถ้าเลือดบอสไม่เกิน100ล้านเนี่ยก็สามารถจะฆ่าได้ภายใน1 Dark Core นะครับผมหรือใกล้เคียงนะฮะแล้วแต่ไอเทมของแต่ละคนซึ่งก่อนผมจะไปพิสูจน์นะครับว่ามันเป็นยังไงนะผมต้องให้ดูบัฟก่อนนะครับว่าผมนั้นลืมเคลือบไฟนะฮะทำให้ DPS ที่ผมจะต้องทำได้เนี่ยมันหายไป 75% อย่างน้อยนะแล้วก็ระหว่างตีไปเนี่ย SP หมดนะฮะดันปั๊มช้าอีกทำให้ DPS มันขาดช่วงแล้วผมก็ตายเพราะสะท้อนนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราชนะบอสได้โดยที่ไม่ต้องเคลือบธาตุนะครับก็เป็น achievement แบบหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าหากว่าเราไม่ลืมตัวของธาตุนะครับมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะก็คือตัวของสกิลเนี่ยเรามีชูเยอะมากนั่นก็คือตัวของ Magnum Break ที่จะเพิ่มดาเมจได้เลดนะครับที่จะเพิ่ม DPS ใส่บอสได้นะครับแล้วก็ Dark Core ที่เพิ่มตัวดาเมจระยะใกล้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะสุดท้ายนี้สมควรจะทิ้ง Red Clock หรือตัวของ Failure Chain มาเป็น Temporal Circuit ไหมบอกได้เลยว่าควรมากๆครับดาเมจที่ได้เนี่ยมันห่างมากๆรวมถึงหมวกเนี่ยมันมาจากไอเทมแพทนะซึ่งไอเทมแพทเนี่ยมันมีมูลค่าไม่สูงนะครับตีบวกเนี่ยเอาแค่บวก6ยังชนะเลยครับผมเพราะฉะนั้นสมควรที่จะเปลี่ยนมากๆเลยนะถ้าหากเราใช้ตัวของ Failure Chain อยู่นั้นด้วยความรู้สึกว่ามันดูดเลือดได้ดูดตัวของ SP ได้เนี่ยเราก็ใส่ตัวนี้เนี่ยเข้าไปเพื่อทำดาเมจสูงกว่าแล้วไปใช้ Incubus ในการดูด SP แทนนะครับผมซึ่งดาเมจที่เยอะกว่าก็จะฟาร์มได้ไวกว่านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ทำแนะนำให้ทำนะครับผมเช่นเดียวกับ Channel นี้นะครับผมใครที่ไม่ได้กดซับนะฮะอย่าลืมกดซับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ